สวัสดีจ้าวันนี้รถมือแม่ก็จะมาทำกับข้าวให้ลูกกินเหมือนเดิมวันนี้เราจะแกงมัสมั่นไก่กันจ้ะมาดูกันเลยว่ามีอะไรมั่งเนาะอันนี้เครื่องแกงมัสมั่นเครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะเขาทำมาแล้วผสมเครื่องครบทุกอย่างอันนี้ก็มีน้ำตาลปี๊บเครื่องปรุงแล้วก็อบเชยนี่ลูกกระวานใบกระวานแล้วก็อันนี้อะไรเนาะนึกไม่ออกแล้วก็ถั่วคั่วน้ำปลาน้ำมะขามนี่หัวหอมมันฝรั่งกะทิไก่เราลงมือทำกันเลยจ้าเรามาเริ่มกันเลยค่ะเราจะใส่กะทิเดี๋ยวเราให้กะทิเดือดหน่อยนะแต่แม่จะไม่ให้เขาแตกมันเพราะว่าเครื่องแกงเรามันอยู่แล้วใส่เครื่องแกงลงไปเลยเอาไฟเบาหน่อยนะเดี๋ยวมันจะไหม้ไม่ต้องผัดนานเพราะเครื่องแกงเขาสุกไปแล้วหอมไปแล้วเครื่องแกงมัสมั่นเป็นอะไรที่พิธีกรรมเยอะถ้าเราอยู่ชั้นสูงตำไม่ได้ต้องใช้เครื่องสำเร็จรูปเราจะใส่ไก่แล้วนะใส่ไก่เยอะหน่อยหลายคนลูกชายหลายคนแม่บอกแม่อร่อยไม่มีใครเชื่อนะถ้าดูลูกแม่แต่ละคนน้ำหนัก เอาน้ำหนักเป็นหลักประกันสีสวยแล้วกระทะใหญ่อย่างนี้ให้เห็นแกงชัดๆหน่อยก็จะใส่มันก็เลยชิ้นใหญ่ไปหน่อยหัวหอมแขกค่ะเราเข้าเดือดกันเราค่อยปรุงรสใส่กะทิเลยแม่จะใส่ถั่วเลย
ใบกะวาน อันนี้ก็ลูกกะวานอันนี้เชยอันนี้อะไรนะนึกไม่ออก กระทะเล็กไปเลยเนี่ยว่าใหญ่พอแล้วนะก็จะใส่น้ำตาลเลยอันนี้ผมปรุงรส ปรุงรส เดี๋ยวน้ำปลากับมะขามก็ใส่ทีหลังรอให้เขาใกล้สุกให้อะไรมันแบบว่าสุกพอได้ก่อนเดี๋ยวรอให้เดือดสักพักเราค่อยปรุงรสกันค่ะมาใกล้สุกแล้วเรามาปรุงรสกันเราจะใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาไป3 ช้อนโต๊ะใส่น้ำมะขาม2 ช้อนพอแล้วเดี๋ยวมันเปรี้ยวเกินอันนี้น้ำตาลเหลือใส่ให้หมดจะได้เข้มข้นแกงได้ที่แล้วลูกมัสมั่นเดี๋ยวแม่จะชิมก่อนนะได้แล้วมัสมั่นอร่อยรสชาตินัวๆนะเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเดี๋ยวกินกันเลยได้เวลาแล้วได้เวลาลูกค้ารอแล้วค่ะไก่ชิ้นใหญ่แกงมัสมั่นไก่วันนี้ลูกๆก็ได้กินสมใจและรอมานานถ้าใครชอบช่องแม่อยากให้แม่ทำแกงอะไรก็เม้นมาได้นะคะแม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ลดมือแม่กับลูกชายด้วยนะคะบ๊ายบาย